สวัสดีครับพบกับ2 สิงห์โมดิฟายนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์ความรู้ในการซ่อมอุปกรณ์พวกไฟฟ้าต่างๆนะครับผมและวันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับเป็นไฟฉายคาดหัวนะครับผมเป็นของลูกค้าที่เอามาให้ซ่อมนะครับผมนี่ก็ในแต่ละวันนะครับก็จะมีคนแวะเวียนเอามาอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าของใช้ต่างๆก็มาให้ซ่อมเรื่อยๆครับแล้วผมก็จะทำคลิปแล้วก็เพื่อแบ่งปันประสบการณ์นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่บางครั้งก็อาจจะมีของใช้ในครัวเรือนหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆที่มีปัญหาอยู่นะครับบางทีอาจจะเป็นแนวทางในการแก้ไขให้ท่านได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นไฟฉายคาดหัวนะครับนี่เราก็คุ้นเคยกันนะครับไฟฉายคาดหัวไอ้ตรงนี้นะครับลูกค้าบอกว่านะครับมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับเสียบปลั๊กก็ไม่ได้ชาร์จไฟก็ไม่เข้านะครับเดี๋ยวเราจะมาดูก่อนนะครับนี่นะครับดูจากสภาพการใช้งานนะครับก็น่าจะใช้งานมานานพอสมควรเห็นไหมครับนี่ครับก็นี่ตรงนี้เป็นฝาหน้ามันเปิดออกนะครับนี่ผมดูลักษณะเบื้องต้นก่อนนะครับลักษณะเบื้องต้นก็คือว่าไอ้เจ้าหลอด LED นะครับตรงนี้เป็นหลอด LED เห็นไหมครับหลอด LED เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะครับดูแล้วไม่มีร่องรอยในการช็อตนะครับไม่มีร่องรอยช็อตก็ถือว่าตรงหลอดเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับสายไม่ขาดนะครับแต่เปิดทำงานไม่ได้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่นะครับเดี๋ยวผมประกอบตรงนี้ไว้เลยเพราะว่าตรงชุดหลอดไม่น่าจะมีปัญหาเลยนะครับแล้วก็ดูลักษณะภายนอกก่อนนะครับสวิตช์ตรงนี้ยังใช้งานได้นะครับนี่ครับแต่เพียงแต่ว่าปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มยางตรงนี้มันหายไปเท่านั้นเองนะครับนี่ครับก็ลักษณะภายนอกนะครับเดี๋ยวผมจะลองถอดมาครับเรามาเริ่มถอดกันเลยครับผมอันดับแรกผมจะถอดตรงนี้ครับด้านหลังนะครับจะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับผมนี่นะครับ1 2 3 4มีน็อตอยู่4ตัวนะครับตรงนี้ครับบางรุ่นนะครับมันจะมีฟองน้ำปิดไว้อยู่นะครับฟองน้ำปิดไม่อยู่บางคนไม่รู้ว่าจะแกะตรงไหนนะครับความจริงมันจะมีฐานตรงนี้ครับนี่มันจะมีน็อตอยู่นะครับบางทีมันก็จะแปะปิดไว้นะครับเราต้องบางทีต้องแบบว่าใช้มือนะครับแค่ดูไอ้ฟองน้ำครับมันจะมีซ่อนรูน็อตไว้อยู่นะครับแต่รุ่นนี้ก็คือเห็นชัดเจนเลยนะครับเริ่มแกะกันเลยครับผมตรงนี้นะครับไอ้ไฟฉายคาดหัวแต่ละรุ่นครับมันจะเป็นน็อตขนาดเล็กนะบางคนใช้ไขควงใหญ่อย่างเงี้ยต้องเลือกไขควงให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ด้วยนะครับเนี่ยอย่างตัวนี้มันนะครับหัวใหญ่นะครับขันไปไม่ได้นะครับผมต้องใช้หัวเล็กๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับนี่โอเคนะครับผมจะเริ่มถอดเลยก็เก็บน็อตไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าน็อตตัวเล็กพวกนี้หายากนะครับเวลาหายไปนี่คือหาใส่นี่คือลำบากหน่อยนะครับเพราะมันเป็นตัวน็อตตัวเล็กมากนะครับอันอื่นแทนก็หายากครับไขควงถ้าจะให้ดีนะครับไขควงที่เป็นหัวแม่เหล็กก็จะดีมากนะครับเห็นไหมครับไขควงหัวแม่เหล็กน็อตจะได้ไม่หล่นหายนะครับโอเคเราถอดน็อตแล้วนะครับก็มาดูภายในกันครับเห็นไหมครับนี่โอ้โหดูร่องรอยใช่ครับก็ไม่มีการถอดแกะมาเลยนะครับนี่ตรงนี้เป็นแบตเตอรี่ของมันนะครับเห็นไหมครับก็คือเป็นแบตเตอรี่ของมันนั่นเองเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวลองงัดดูก่อนนะครับลองดูแบตเตอรี่ออกมาก่อนนะครับก็หาอะไรงัดมาหน่อยนี่คือแบตเตอรี่ของมันนะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองใช้มิเตอร์นะครับใช้นี่ครับมิเตอร์วัดไฟดูก่อนนะครับว่าแบตเตอรี่มีไฟหรือยังมีไฟหรือเปล่านะครับแบตตรงนี้ก็ปกตินะครับการวัดแบตเตอรี่หรือว่าวัดไฟอย่างต่างๆเราจะปรับโวลต์ปรับย่านนะครับเนี่ยการปรับย่านของโวลต์ DC นะครับต้องปรับให้สูงไว้ก่อนนะครับแต่ตรงนี้ถ้าเรารู้แล้วนะครับว่ามันไม่น่าจะเกิน10โวลต์อย่างเงี้ยอย่างตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่เกิน5โวลต์หรอกครับผมตั้งย่านมิเตอร์ไว้ที่10เห็นไหมครับตั้งไว้ที่10ก็พอย่าน10ก็พอนะครับเพราะคิดว่ามันไม่น่าจะเกินอยู่แล้วเนี่ย แต่ถ้าเราตั้งย่าน10ไปวัด
แบตรถยนต์นี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้มัน10นะครับต้องตั้งที่50ละแบตเตอรี่รถยนต์เราก็รู้กันอยู่นะครับว่า12โวลต์นะครับผมโอเคนะครับผมลองวัดดูก่อนนะครับวัดโอ้โหวัดแทบไม่มีไฟเลยนะไม่กระดิกเลยนะครับแสดงว่ามีนิดนึงครับเห็นไหมครับขึ้นประมาณ1โวลต์เท่านั้นเองนะครับเนี่ย1โวลต์เท่านั้นเองเห็นไหมครับเนี่ยเลข1ตรงนี้1ตรงนี้2นะครับขึ้น1โวลต์เท่านั้นเองนะครับก็ตรงนี้อาจจะสันนิษฐานได้นะครับว่าแบตอาจจะเสื่อมนะหรือไม่นะครับบางทีแบตไม่เสียก็อาจจะเป็นชุดที่ไอตัวชาร์จไฟนะครับวงจรชาร์จไฟนะครับผมนี่ตรงนี้เสียบปลั๊กไฟบ้านเลยนะครับวงจรชาร์จไฟอาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับนี่นะครับซึ่งทำให้ถ้าสมมติว่าที่ชาร์จไฟมันเสียเงี้ยมันก็ไม่สามารถนะครับจ่ายไฟเข้ากับแบตเตอรี่ชาร์จไฟเข้าได้นะครับก็ทำให้แบตเตอรี่ไม่มีไฟนั่นเองนะครับตรงนี้เรายังบอกไม่ได้นะครับว่าแบตตัวนี้เสื่อมหรือเปล่าต้องลองชาร์จดูก่อนนะครับว่าโวลต์มันขึ้นไฟมันมีหรือเปล่าเก็บไฟได้ไหมนะครับพอชาร์จเสร็จแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราจะเช็คชุดชาร์จไฟก่อนนะครับผมตรงนี้นะครับชุดชาร์จไฟตรงนี้นี่ผมก็จะนี่นะครับเดี๋ยวผมจะถอดสายออกก่อนนะเพราะแบตเตอรี่นะครับตรงนี้มันจะมีขั้วบวกนะครับบวกลบนะครับดำเป็นลบแดงเป็นบวกนะครับแดงบวกดำลบนะครับก็จะมีโค้ดอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่มีโค้ดอยู่ข้างบนถอดก่อนนะครับผมนะครับบัตรเกียร์ออกก่อนแต่ถ้ามันไม่มีขั้วต้องมาร์กนะครับถ้ามันไม่มีขั้วต้องมาร์กไว้นะครับแบตเตอรี่ทีนี้เราจะมาดูชุดชาร์จไฟมันนะครับผมว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับผมชุดชาร์จไฟสังเกตเห็นไหมครับสังเกตเห็นอะไรไหมครับนี่เห็นไหมครับปลั๊กไฟตรงนี้เห็นไหมครับมันแตกนะมีรอยแตกเห็นไหมครับก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเวลาเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับตัวนี้มันแตกปุ๊บทำให้สายปลั๊กตรงนี้มันหลวมก็ได้นะครับเป็นไปได้นะครับสายปลั๊กตรงนี้อาจจะหลวมนะครับทำให้ชาร์จไฟแล้วก็แบตชาร์จไฟไปที่แบตไม่ได้นะไม่เข้านั่นเองนะครับก็อาจเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะต้องเช็คดูก่อนครับก่อนนี้ต้องถอดมาถอดออกมาก่อนถอดตรงไหนดูก่อนนะโอ้โหเห็นไหมครับดูดินี่เห็นไหมครับตรงปลอกของปลั๊กไฟตรงนี้นะครับแตกแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ปลอกมันแตกนะครับนี่ตัวนี้เป็นขั้วปลั๊กมันนะครับก็มีเปอร์เซ็นต์สูงมากครับที่ว่าในตัวปลั๊กมีปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะลองถอดออกมาได้ไหมถอดได้ไหมลองดึงออกมาก่อนนะครับนี่ดึงออกมาก่อนนะครับก็ประมาณนี้ตรงนี้ไม่มีรอยช็อตอะไรนะครับไม่มีรอยช็อตอะไรดูแล้ววงจรก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับนี่นะครับคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาที่ว่าเนี่ยครับเบ้าของตัวปลั๊กนี่แหละครับที่ว่าเสียนะทำให้ตัวนี้หลวมนะเวลาเสียบปลั๊กเข้าไปอาจจะหลวมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ลองจ่ายไฟให้กับปลั๊กตรงนี้เลยนะครับแล้วก็วัดไฟดูนะครับว่ามีไฟชุดจ่ายไฟชุดชาร์จไฟมันเนี่ยดีหรือเปล่าตรงนี้ก็บัดเกียวเลยนะครับเพราะว่ามันเสียไปอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็เอาออกเลยนะครับนะครับออกไปเลยนะครับก็ตรงนี้ประกอบตรงนี้ไว้ก่อนไม่ให้มันดิ้นใส่ไว้เหมือนเดิมประกอบไว้เหมือนเดิมก่อนโอ้โหใส่ตึงนะครับเอาไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันดิ้นนี่ครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบไฟดูเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะใช้ปลั๊กนี่นะครับก็ปลั๊กทั่วไปนี่แหละครับนี่ผมก็ตัดจากไอ้เครื่องที่มันเสียแล้วนะเห็นไหมครับปลั๊กตรงนี้เอาไว้ใช้งานนะครับเวลาทดลองแบบนี้นะครับทดลองในการต่อบางจุดนะครับเดี๋ยวปอกไฟก่อนนะปอกสายก่อนครับเดี๋ยวเราจะลองจ่ายไฟเข้าไปก่อนนะครับเข้าไปเลยก็บัตรกีนะครับเดี๋ยวบัตรกีเข้าไปเอาบัตรกีสายไฟนะเพื่อจะจ่ายไฟให้กับการบัตรกีนี่บางทีต้องระวังนะพวกควันตะกั่วนะครับอย่าบัตรกีในที่แบบอากาศที่ไม่ถ่ายเทนะครับให้หรือไม่ก็ต้องมีพัดลมเป่านะเพราะควันตะกั่วนี่ก็คือสารตะกั่วดีๆนี่เองนะครับผมสารตะกั่วนั่นเองนะอันตรายต่อสุขภาพนะครับใครที่ใช้หัวแรงในการบัตรกีอะไรนะครับต้องมีพัดลมเป่านะครับนี่ก็ตรงนี้เป็นปลั๊กไฟนะผมก็จะบัตรกีเข้าไปก่อนเลยนะครับผมเพื่อทดลองจ่ายไฟให้มันก่อนนะครับนี่โอเคได้แล้วก็หาเทปพันหน่อยนึงนะครับเพื่อปิดไว้ชั่วคราวนะครับเพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะช็อตได้พันชั่วคราวไว้ก่อนเราไว้เทสนะครับไม่ให้มันโดนกันชั่วคราวไว้ก่อนพันปิดไว้นะไม่ให้มันโดนกันถ้าโดนกันก็จะตรงนี้ก็คือ220โวลต์ไฟบ้านนะครับช็อตกันได้เลยนะครับนี่ก็แบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวปอกสายเพื่อวัดไฟก็ตรงนี้ปอกสายเสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเห็นไหมครับสีแดงก็จะเป็นขั้วบวกสีดำก็จะเป็นขั้วลบนะครับเดี๋ยวจะลองเทสเลยนะครับนี่ครับเสียบปลั๊กไฟเลยทดลองเลยนะครับผมเสียบปลั๊กเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ตอนนี้ไฟเข้านะครับชุดวงจรชาร์จไฟน่าจะโอเคนะครับเพราะว่าตอนนี้มีไฟเข้าแล้วแต่ว่าเพื่อให้ชัวร์ต้องใช้มิเตอร์นะครับวัดไฟตรงนี้ออกมาครับวัดไฟตรงนี้ก่อนว่ามันออกมากี่โวลต์นะครับปกติมันจะประมาณไม่น่าจะเกิน5โวลต์นะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมเช็คไฟดูวัดไฟดูก่อนนะครับนี่ครับมิเตอร์ผมจะตั้งค่าไว้ที่ประมาณตั้งค่าไว้ตรงที่ย่าน10นะครับผมนี่ก็ดูเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะครับไม่น่าจะเกิน5โวลต์แต่ดูเช็คไฟนะครับ5โวลต์ก็ดูดนะครับเมื่อกี้ดูดเหมือนกันนะครับนี่มีไฟด้วยนะครับเพราะว่ามันมีไฟอยู่เหมือนกันนะครับโอ้ครับเดี๋ยวเราก็นี่นะครับถอดปลั๊กแล้วนะครับเดี๋ยวต้องพันสายไว้นะครับใช้เทปพันสายพันนะครับนี่ครับเพื่อป้องกันอันตรายนะเมื่อกี้ที่โดนไปนะครับเพราะว่าไม่ได้ระวังนะครับเราก็ลืมคิดไปนะครับเพราะว่าไฟฉายตรงนี้ชุดชาร์จไฟพวกนี้มันมีปัญหาอยู่นะครับถ้าเป็นปกติมันก็ไฟก็ไม่น่าจะสูงขนาดนี้นะครับผมไม่น่าจะโดนดูดนะครับแต่ตรงนี้เครื่องนี้มันมีปัญหาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องเซฟตี้ไว้ก่อนนะครับผมนี่ชั่วคราวไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะดูว่าไอ้ไฟที่ว่าเมื่อกี้นะครับมันออกมากี่โวลต์นะครับนี่นะครับเห็นนะครับผมนี่ผมปรับมิเตอร์ไปที่สูงไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่แน่ใจนะครับเป็น DC นะครับปรับไปสูงไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กเลยนะครับผมนี่โอ้โหขึ้นเยอะจังโอ้โหเข็มมิเตอร์ขึ้นตรงนี้นะครับเข็มมิเตอร์นะครับมิเตอร์เข็มขึ้นตรงนี้เลยนะครับโอ้โหถือว่าสูงนะครับนี่ผมปรับไปย่านพันนะเห็นไหมครับมิเตอร์ตรงนี้ผมปรับไปที่ย่านพันนะครับถ้าอ่านตรงนี้ก็เนี่ยนะครับผมจะอ่านสเกล10นะครับเพราะว่าย่านสเกลพันมันไม่มีผมตั้งย่านพันนะครับอ่านสเกล10ไว้ตรงนี้ครับ10ก็ตรงนี้1 2 3ก็ตรงนี้ก็
3.2.4โอ้โหมันอยู่ประมาณ 3.4 นะครับ 3.4 แต่ว่าผมอ่านตั้งสเกลตรงนี้นะครับตั้งย่านพันนะครับ 3.4 ต้องคูณ100เข้าไปนะครับคูณ100เข้าไปก็ประมาณ300 กว่าโวลต์นะครับถึงว่าโอ้โหเมื่อกี้ผมใช้มือจับตรงนี้ถึงกับดูดนะครับแสดงว่าวงจรตัวนี้ครับมีปัญหาแล้วนะครับนี่ไอชุดชาร์จไฟมีปัญหาแน่ๆนะครับผมไฟขึ้นตั้ง300กว่าเลยนะครับไม่น่าเชื่อว่าเป็นไปได้ยังไงนะครับเดี๋ยวถอดปลั๊กดูก่อนครับผมจะใช้มิเตอร์อีกตัวหนึ่งวัดนะครับว่ามันเท่าไหร่กันแน่นะบางครั้งให้ชัวร์เห็นค่าไปเลยนะครับเอาให้เห็นค่าชัดเจนไปเลยนะครับนี่นะครับใช้ตัวนี้เลยนะครับผมวัดค่าเป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะครับอ่านค่าเป็นตัวเลขออกมาเลยนะครับว่ามันขึ้นกี่โวลต์กันแน่นะครับผมก่อนอื่นก็ต้องพันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อย่าลืมถอดปลั๊กนะครับเพราะว่าถ้าลืมก็มีสิทธิ์โดนอีกนะครับเมื่อกี้โดนไปก็โอ้โหก็นิดแป๊บเดียวนะครับแค่เรารู้สึกแบบตึ๊กขึ้นมาแล้วก็นะครับรู้สึกว่าโดนดูดนะครับเมื่อกี้ลองเช็คอีกทีสิว่ามันกี่โวลต์กันแน่นะครับผมเมื่อกี้มิเตอร์เข็มผมอ่านค่าได้ประมาณ300กว่าเลยนะครับนะครับ300กว่าเลยโอเคนะครับผมนี่เปิดมิเตอร์ก่อนนี่ครับปรับไปที่โวลต์ DC นะขีดตรงๆนี่คือ DC นะครับเข็มมิเตอร์ตัวนี้ก็คือนี่ครับมันจะวิ่งถ้าเป็นตัวเลขดิจิตอลนะครับมันก็จะวิ่งอย่างนี้นะครับยังไม่มีไฟนะครับเดี๋ยวผมลองเสียบไฟดูนะครับโอ้โหถึงว่านะครับดูดิอ่านค่าได้350 DC โวลต์นะครับ350โอ้โหนะครับเมื่อกี้มิเตอร์เข็มนะครับผมอ่านขึ้นประมาณตรงนี้นะครับนี่ขึ้นประมาณตรงนี้ก็300กว่านะครับนี่มิเตอร์ดิจิตอลอ่านค่าได้350โวลต์เลยนะครับโอ้แสดงว่าวงจรชุดนี้ครับมีปัญหาแน่ๆนะครับแทนที่จะปกตินะครับตัวแบตเตอรี่นะครับมันไม่น่าจะเกินนะครับมันไม่น่าจะเยอะขนาดนี้ครับนี่นะครับดีนะครับที่คนใช้เขามันพังแล้วก็เอามาซ่อมนะครับไม่เสียบเข้าไปนะมีโอกาสแบตระเบิดได้นะครับตรงนี้เพราะไฟมันเกินนะครับผมนี่นะครับก็เดี๋ยวถอดปลั๊กไว้ก่อนนะครับโอ้โหไฟ300ดีนะที่ไม่ได้จับนะครับโดนแป๊บๆนะครับผมเมื่อกี้โดนแป๊บๆก็ถอดก่อนนะครับผมโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับไอชุดนี้นะครับผมคิดว่าหลอดน่าจะมีปัญหาแล้วนะเพราะว่าหลอดไฟ LED ตรงนี้นะครับน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะถ้าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมลองใช้มิเตอร์เช็คหลอดดูก่อนนะครับว่าหลอดขาดหรือเปล่าถ้าหลอดขาดก็จบเลยครับก็การซ่อมก็จบเลยนะครับก็ต้องแจ้งทางลูกค้าเลยนะครับว่าตรงนี้ต้องเสียไปเลยนะครับไม่สามารถซ่อมได้นะครับถ้าหลอดขาดก็จบนะครับเพราะว่าชุดชาร์จไฟมันเสียไปแล้วนี่ครับนี่หลอดหนึ่งนะครับ LED ผมลองวัดหลอดใหญ่ดูก่อนนะครับหลอดใหญ่นี่ครับเห็นไหมครับช็อตไปแล้วดูดิครับช็อตไปแล้วนะช็อตทุกตัวเลยนะครับหลอด LED ช็อตทุกตัวเลยนะครับนี่ครับปกติมันจะไม่ขึ้นนะครับนี่เดี๋ยวบัตรกีสายออกทั้งหมดก่อนนะครับบัตรกีสายออกก่อนกีสายออกก่อนนะครับลองวัดหลอดนะครับผมนี่มันจะมีหลายหลอดมากนะครับวัดหลอดไหนก็ได้นะครับปกติมันต้องไม่ช็อตนะครับนี่เห็นไหมครับขึ้นตี๊ดเลยนะครับนี่คือช็อตนะครับเนี่ยเหมือนช็อตกันนะครับปกติหลอด LED มันจะไม่ช็อตกันอย่างนี้นะครับก็คือว่านี่นะครับหลอด LED นะครับไฟฉายตัวนี้นะครับคือไฟเนื่องจากว่านี่นะครับเนื่องจากว่าไอชุดจ่ายไฟชุดชาร์จมันนะครับ
มันมีปัญหาช็อตหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับทำให้ไฟที่ออกมาเนี่ยเกินกว่าปกตินะครับเนี่ยครับแทนที่จะมันน่าจะปรับไฟลงเพื่อชาร์จเข้าแบตนะครับแต่กลับเป็นว่าไฟที่ออกมาโอเวอร์เกินนะครับทำให้ชุดหลอดพวกนี้ขาดทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับชุดหลอดทั้งนี้ขาดทั้งหมดเลยนะครับโอเคนะครับผมก็ตรงนี้ก็คงต้องแจ้งให้ลูกค้านะครับครับสำหรับการซ่อมไฟฉายคาดหัวตัวนี้นะครับก็จบไปนะครับผมก็คือตรงนี้เราจะบอกกับลูกค้าว่าคงต้องให้ลูกค้านะครับไปหาเลือกซื้อใหม่นะครับผมเพราะว่าถ้าจะเปลี่ยนอะไรในตรงนี้นะก็น่าจะแพงไม่คุ้มกับการซ่อมมากกว่านะครับผมนี่นะครับก็ชุดหลอดทั้งหมดนี้ครับขาดนะครับหลอด LED ทั้งหมดนี้ขาดเสียแล้วก็ไอตัวชาร์จไฟนะครับนี่ครับชุดวงจรชาร์จไฟตรงนี้นะครับผมนี่นะครับก็คือมันทำงานผิดปกติก็คืออาจจะมีอุปกรณ์ตัวไหนตัวหนึ่งนะครับที่ว่าทำให้เกิดไฟแรงดันที่ออกมาเกินนะครับทำให้หลอดไฟทั้งหมด LED ทั้งหมดเนี่ยขาดนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวก็แจ้งลูกค้าไปนะครับและอีกอย่างหนึ่งมันเสียค่อนข้างเยอะนะครับผมนี่ครับต้องส่งคืนลูกค้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมก็ถ้ามีคลิปใหม่ๆนะครับสาระดีๆใหม่ๆผมก็จะเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันอีกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ